เอาใหม่พูดใหม่ก็อันนี้เป็นไวน์กระชายดำรุ่นที่เราส่งเข้าไปประกวดในงานเอเปกการประชุมเอเปกไทยแลนด์2003ที่เราได้รับการคัดเลือกไปเสริมผู้นำทั่วโลกนะคะ และที่เราใช้โลโก้เนี้ยก็เหมือนจะสื่อถึงอำเภอแกลงเพราะว่าเป็นเมืองสุนทรภู่แล้วก็ต้องการให้รู้ว่ากระชายดำเนี่ยดื่มแล้วมันจะคึกคักตุ้งปังก็ดูขนาดป้าแปมณีผีเสื้อสมุทรนางเงือกนางชวนมัจฉาก็ยังไม่ไปไหนเลยก็พากันย่างป้าแปมณีนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นสตอรี่ที่บางทีฝรั่งเขาจะชอบฟังเวลาที่จะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรถ้ายังไงก็อยากจะให้คุณต่าย